ตัวในหลายพื้นที่นะคะเราไปดูสถานการณ์เริ่มกันที่จังหวัดหนองคายและหนองบัวลำพูค่ะนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมด้วยพันเอกสุพิชยพงศ์สุธิราวุธรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ออกตรวจเยี่ยมประชาชนผู้ประสบภัยที่ได้รับความเดือดร้อนจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บ้านดอนขมหมู่ที่8ตำบลบ้านเดือและบ้านพฤกษาหารหมู่5ตำบลนาคาอำเภอท่าบ่อส่งผลให้บ้านเรือนจาก2หมู่บ้านพังเสียหายไปทั้งสิ้น19หลังคณะของผู้ว่าราชการจังหวัดยังได้มอบถุงยางชีพเพื่อให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นพร้อมทั้งสั่งการให้สำรวจยอดความเสียหายที่ชัดเจนเพื่อดำเนินการอนุมัติงบประมาณเข้าไปช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนให้เป็นปกติโดยเร็ว